พ่อว่าเรียกพี่นางฟ้ามาช่วยเราดีกว่านะนั่นไงพี่นางฟ้ามาช่วยเราแล้วโอ้ยเวทมนต์สวยงามมากเลยนะชาดูสินะชาเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันไหมโอเคไหมสนามเด็กเล่นเราอยู่ไหนสนามเด็กเล่นอยู่ไหนคะอยู่นี่นะเดี๋ยวไปเล่นกันปะเฮ้ย Oh no หม้ออะไรมันขึ้นมาจากรอยแยกแผ่นดินไหวอ่ะเฮ้ยมันมีตัวอะไรด้วยอ่ะผีหรือเปล่าเนี่ยมันบินได้ด้วยอ่ะเฮ้ยนี่มันไซเลนเฮดโลบอกนี่นะมันออกมาจากหม้ออะไรเนี่ยมันตกมาจากท้องฟ้าทุกคนโอ้โหดูท่าจะน่ากลัวซะด้วยนะโอ้ยมีซอมบี้ออกมาจากหม้อด้วยอ่ะอันนี้มันเป็นหม้อปีศาจหรือเปล่าเนี่ยมันตกมาจากฟากฟ้าแล้วมันพาสัตว์ประหลาดลงมาเพียบเลยนะชาโอ้โหดูสิมีอีกตัวแล้วว่ะมีการ์ตูนแคทตัวสีขาวด้วยอ่ะโอ้โหมันมาจากหม้อนี้เพียบเลยดูสินะชามันโกรธจัดแล้วตัวสีแดงแป๊ดเลยอ่ะโอ้ยมีซอมบี้เปปป้าพิกด้วยโอ้ยดูน่ากลัวมากตัวนี้นี่มันเปลี่ยนเป็นสีแดงอีกแล้วอ่ะถ้ามันจะโกรธจัดนะมันจะมาบุกทำลายสนามเด็กเล่นเราหรือเปล่าเนี่ยนะชาเราจะทำยังไงกันดีนะชาเอากระทาพิเศษมาไหมโอ้โหเหรอเราต้องเรียกกระทาพิเศษมาแล้วนะชาเรียกกระทาพิเศษมาก่อนเร็วเรียกกระทาพิเศษมาโอ้ไหนได้มายังเย้ยิงมันจัดการมันยิงไปเลยอยู่ตรงไหนอยู่ที่สนามเด็กเล่นใช่ไหมยิงไปเพราะว่าฉันต้องจัดการแล้วล่ะไม่งั้นน่ะสนามเด็กเล่นล่ะพังแน่นอนตัวนี้ดูท่ามันจะดุร้ายมากนะเอายิงไปลูกยิงไปเอาไฟเผามันเลยลูกไอ้พวกนี้มันจะกลัวไฟนะโอ้ยมันไม่เป็นอะไรเลยอะดูดิมันดูท่าจะแข็งแรงกว่าเดิมอีกอะเอ้ามันหายไปไหนแล้วอะหรือว่ามันกระจายตัวไปที่ต่างๆนั่นไงผีน้อยมันบินอยู่ข้างบนอ่ะรีบยิงไปใส่มันลงมาเอ้าไอ้สองตัวนี้มันมาทำลายเด็กสนามเด็กเล่นเราแล้วนั่นระเบิดเลยโอ้ยไซเลนเฮดกับการ์ตูนแคทตัวสีแดงมันเริ่มโกรธอีกแล้วยิงไปลูกยิงไปจะทำไม้ตายยิงมันเลยลูกOh no เย้จัดการได้แล้วเอ้าเจ้าซอมบี้เปปป้าพิกมันขึ้นรถมาอีกแล้วอ่ะอุ้ยมันพ่นไฟได้ด้วยตัวเนี้ยมันขึ้นรถเทรลเลอร์มานะเย้ยิงมันเลยลูกเอามันตกจากรถมาเย้เอาซอมบี้ก็จัดการมันด้วยจัดการมันยาฮูชนะแล้วสำเร็จอ้าวทำไมไม่เป็นไรเลยอ่ะมันกลับมาทำลายสนามเด็กเล่นเราอีกแล้วอ่ะนะชาพ่อว่าเราจัดการมันไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะพ่อว่านะชาต้องเรียกนางฟ้ามาช่วยแล้วล่ะเอานะชาพ่อว่าเรียกพี่นางฟ้ามาช่วยเราดีกว่านะเรียกนางฟ้ามาช่วยเราดีกว่านะชามานั่นไงพี่นางฟ้ามาช่วยเราแล้ว
มีพี่นางฟ้าเสกเวทมนต์ด้วยนะ ดูสิทุกคน ต้องจัดการได้แน่ๆเลยโอ้ยเวทมนต์สวยงามมากเลยนะชาดูสินัชชาต้องไปเรียนเวทมนต์จากพี่เขาแล้วเนี่ยเขาเก่งมากเลยนะนั่นไงเวทมนต์พี่เขาดูดสัตว์ประหลาดต่างๆกลับเข้าไปในหม้อเหมือนเดิมแล้วซอมบี้ก็โดนดูดเข้าไปแล้วดูสิโอ้ยเซนเฮดโลบอกคงจะไม่รอดหรอกโดนดูดเข้าไปในหม้อแน่นอนเย้เจ้าผีน้อยลงไปในหม้อซะดีๆนะโอเคเรียบร้อยแล้วยัฮูชนะแล้วสำเร็จนะชาแต่ว่าเราต้องทำลายหม้อมันนะเอาละให้หุ่นยนต์ไดโนเสาร์ทำลายหม้อให้เราดีกว่าจัดการเลยหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ทีเล็กเย้มันหายไปแล้วเบิร์ดหายไปแล้วนัชชาหายไปไหนนัชชาโดนสัตว์ประหลาดกินไปแล้วเหรอหายไปไหนโอ้เย่ๆก่อนแล้วชนะแล้วเย่โยนกระทะทำไม เย่นัชชาปกป้องสนามเด็กเล่นไปได้แล้วนะครับเย่แต่กระดาษพิเศษเป็นไงดูดิโอ้ยิงพ่อว่าก็ตายดิ อ๋อยิงแม่ แม่สลบไปเลยดูดิแล้วยิงสัตว์ประหลาดแม่ใหญ่เลยต้องบอกแม่เป็นสัตว์ประหลาดนะครับ ในที่สุดนัชชาก็ปกป้องสนามเด็กเล่นไม่ได้แล้วนะครับนี่โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายฝากกดติดตามให้น้องนัชชาด้วยนะใช่ไหมโอเค